อนๆจ๋านี่ที่สวนค่ะโอ้ดูต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยโอ้ลมแรงมากแล้วเพื่อนๆขาหลังบ้านไม่ก้อยเขามะละกอค่ะมะละกอล้มเลยค่ะลมแรงมากค่ะเพื่อนๆนี่ดูโอ้โหเนี่ยมะละกอที่ติดลูกค่ะเพื่อนๆโอ้หักเลยอ่ะโอ้โหกว่าจะปลูกนะคะกว่าจะใหญ่หักเลยโอ้ลมมาแรงๆเมื่อกี้ค่ะไปเลยค่ะโอ้แม่ก้อยเดินมาดูหลังบ้านค่ะเอ้าอะไรล้มเนาะมะละกอไปซะแล้วเพื่อนจ๋านี่ที่สวนค่ะโอ้ดูต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยโอ้ลมแรงมากตอนโดนฝนตกค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ลมเริ่มสงบแล้วนะคะฝนมาแทนแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะตะไคร้เจอน้ำฝนค่ะเพื่อนๆฝนตกแรงมากลมมาจากภาคเหนือแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คืออากาศจะเปลี่ยนฤดูแล้วล่ะนี่ตะไคร้ลมหนาวจะมาแล้วค่ะก่อนที่จะหนาวนะคะฝนก็จะต้องตกหนักๆแบบนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆตอนเจอฝนค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้เพื่อนๆดูร้อนมาทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฝนเพิ่งตกนี่แหละตรงแนวหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆจ๋าที่ปลูกเป็นต้นไทรเป็นรั้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามีหลายท่านถามอยู่นะอัปเดตนะคะรั้วให้หน่อยนะคะแม่ก้อยขาที่ทำรั้วไปนะครับทำรั้วด้วยไทรนะคะนี่โตขึ้นมากๆเลยค่ะต้นโมกตอนฝนตกค่ะเพื่อนๆข้างล่างเป็นว่านกับหอยก็ปลูกชวนชมค่ะเพื่อนๆจ๋ามีชวนชมนะคะแล้วก็สับปะรดสีนะคะสับปะรดแฟนซีพาดูสวนตอนฝนตกพร้อมเลยค่ะอันนี้เป็นสับปะรดเป็นลูกค่ะเพื่อนๆอันนี้สับปะรดสีนะคะนี่กระถางผักรวมมิตรค่ะพายุลูกนี้นะคะเราเรียกว่าพายุชื่อว่าแมดโมนะคะมาจากทางเวียดนามค่ะเพื่อนๆจ๋าจังหวัดที่ระวังก็ทางอีสานอย่างบ้านแม่ก้อยนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่แม่ก้อยเลยพาเพื่อนๆดูต้นไม้นะคะ หลังเจอพายุแมดโมนะคะเพื่อนๆจ๋าดูเป็นยังไงบ้างนะคะโอ้แต่แม่ก้อยก็เสียมะละกอไปแล้วนะคะเนาะโอ้โหหักเลยค่ะเพื่อนๆนี่พามาดูนะคะบรรยากาศนะคะหลังฝนตกค่ะพายุแมดโมค่ะหลังจากนี้ก็จะหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องฝนตกแบบนี้แหละเนี่ยดูสิคะต้นไม้เป็นยังไงมั่งคะหลังฝนตกค่ะทีนี้ต้นไม้ก็จะได้เขียวกันละแล้วก็คาดว่านะคะเพี้ยไฟนะคะเพี้ยไฟของบ้านไหนนะคะที่เยอะนะคะนี่ฝนตกอย่างเงี้ยคงจะไล่ไปได้เยอะเลยล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ต้นไม้หลังเจอพายุรุนแรงยังไงคะเพื่อน
ช่วงนี้ก็จะอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆได้แล้วนะคะ ใครที่ผอมๆนะก็คงจะต้องอาบน้ำแต่วันนะคะเพื่อนๆฝนตกเป็นยังไงคะที่สวนเราก็เพื่อนๆก็ไปเช็คกันได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยเช็คของแม่ก้อยก่อนเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ช่วงนี้เพื่อนหลายท่านนะคะ ก็จะพบว่าต้นไม้บางต้นนะอาจจะทิ้งใบนะคะ เพราะว่าอากาศเขาจะเปลี่ยนแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าหลังจากฝนตกไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็มาเติมปุ๋ยได้เลยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่หมักไว้แล้วนะคะ มาเติมกันได้เลยจ้ะพายุผ่านไปทีนี้ก็จะมีแต่ความสดชื่นของต้นไม้ละทีนี้เนี่ยโอ้ดูแตกยอดใหม่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ตกนิดเดียวได้เรื่องเลยนะคะเนี่ยจากเหี่ยวๆค่ะเพื่อนๆ